ดีครับมาครับผมกินแกงหอยกับเจ้าเงาะนะครับผมโอ้โหไม่ใช่หอยจุ๊บนะครับอันนี้คือหอยทะเลนะครับผมอร่อยนะครับผมอร่อยกว่าหอยจุ๊บอีกอ้วนด้วยดูลูกเขานะครับผมนี่ดูครับนี่ปากเขานะครับผมนี่แต่ว่าอร่อยครับอร่อยกว่าหอยจุ๊บอีกนะครับพี่อันนี้แกงลาวครับผมแกงอ่อมหอยครับผมใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะครับอร่อยครับใส่ข้าวคั่วเยอะๆนะครับผมนี่เดี๋ยวคุณแม่มาลัยจะจุ๊บให้ดูนะครับนี่ดูปากเขานะครับผมถ้าไม่ใส่ข้าวคั่วมันจะไม่อร่อยนะครับพี่มาครับพี่คนไหนไม่เคยทานลองมาทานกับเจ้าง้อดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมบ๊ายบายครับ